และนี่คือ8สถานที่หลอนที่สุดในเอเชียที่เราเคยไปมาครับคนลุกเนี่ยคนลุกเนี่ย สวัสดีครับทุกคนนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ Go Wen Go เวอร์ชันหลอนๆนะฮะคือต้องบอกว่าจริงๆแล้วตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมานะครับเราก็มีโอกาสเดินทางไปหลายๆที่ทั่วโลกนะครับหนึ่งในทวีปที่เรียกได้ว่ามีความหลากหลายที่สุดครับนั่นคือทวีปเอเชียของเรานั่นเองนะและเราเนี่ยครับก็ได้ไปหลายๆที่ที่มันมีคอนเซปต์ประมาณว่ามันเป็นสถานที่หลอนๆฮะซึ่งบางครั้งเนี่ยก็ต้องบอกว่าความหลอนนี้มันมาจากหลายสาเหตุบางที่นะครับมันหลอนมาจากการที่มีตำนานมีเรื่องเล่าต่างๆนานาที่เคยเกิดขึ้นจริงบางที่ครับเป็นเรื่องของบรรยากาศสถานที่ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดูไม่ปลอดภัยหรือมันอาจจะรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้บางที่อยู่ใกล้เรามากๆแต่เราไม่รู้มาก่อนว่าเคยมีประวัติแบบนี้มาก่อนด้วยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ8สถานที่นะครับสุดหลอนในเอเชียที่พวกเราทีม Go Wen Go เคยไปมาสำหรับที่แรกนะครับคือเส้นทางรถไฟสายมรณะจังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองนะหรือที่รู้จักกันในชื่อทางรถไฟสายไทยพม่านะเป็นเส้นทางรถไฟที่สร้างขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ครับเพื่อเชื่อมโยงระหว่างประเทศไทยกับพม่าและใช้เป็นเส้นทางให้กองทัพญี่ปุ่นเนี่ยขนส่งกำลังพลและอาวุธนั่นเองเริ่มก่อสร้างในปีพศ2485และสร้างเสร็จในปี2486นะครับมีความยาวทั้งหมด415กิโลเมตรครับซึ่งเส้นทางส่วนใหญ่ในไทยเนี่ยนะครับเป็นการเกณฑ์เฉลยศึกจากฝ่ายสัมพันธมิตรนะครับและกรรมกรชาวเอเชียรวมกันกว่า100,000คนในการสร้างเส้นทางรถไฟสายนี้ครับระหว่างก่อสร้างนะครับเต็มไปด้วยความโหดร้ายทั้งการทารุณขาดแคลนอาหารโรคต่างๆและการทำงานหนักก็เลยทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากครับจนมีคำกล่าวว่า1ไม้หมอนเท่ากับ1ชีวิตทำให้เส้นทางรถไฟนี้ครับมีเรื่องลี้ลับเล่าเยอะมากครับโดยเฉพาะบริเวณถ้ำกระแสครับและช่องเขาขาดครับมีเรื่องเล่านะครับว่าเคยมีคนเห็นเฉลยศึกในชุดทหารและแรงงานเดินอยู่ริมทางรถไฟหรือบางคนเนี่ยก็ได้ยินเสียงร้องข้ามครวญบ้างครับเสียงขุดเจาะบ้างเคยมีเรื่องเล่านะครับของบุคคลหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของร้านซ่อมจักรยานในกาญจนบุรีเขาบอกว่าเขาฝันเห็นชายผิวดำผอมแห้งหลายคนมาเข้าฝันขอให้ช่วยนำกระดูกเนี่ยไปประกอบพิธีกรรมนะครับรวมถึงตรงที่บริเวณที่ฝันเนี่ยนะครับก็ลองขุดดูครับปรากฏว่าพบกระดูกและกะโหลกศีรษะของมนุษย์เกือบ200คนจึงได้มีการทำพิธีกรรมทางศาสนาครับหรืออย่างบริเวณช่องเขาขาดครับมีการนิมนต์พระสงฆ์ครับเพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตด้วยเช่นกันนะฮะซึ่งหลังจากสงครามครับบางส่วนของช่องทางรถไฟเนี่ยครับก็ถูกรื้อทิ้งปัจจุบันครับเส้นทางนี้เปิดให้บริการถึงสถานีน้ำตกนั่นเองครับใกล้ๆกับน้ำตกไซโยกน้อยนะครับสถานที่ที่2ครับนี่คือป่าอาโอกิงาฮาระครับหรือรู้จักกันในชื่อป่าฆ่าตัวตายครับเป็นป่าที่ตั้งอยู่บริเวณเชิงเขาของภูเขาไฟฟูจิที่สวยงามที่ทุกคนชอบไปเที่ยวกันนี่แหละต้องบอกว่านี่เป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีคนมาจบชีวิตตัวเองนะครับมากที่สุดอันดับต้นๆของโลกครับโดยลักษณะที่เป็นป่าหนาทึบนะครับแล้วก็แบบเงียบมากฮะมีประวัติการจบชีวิตนะครับมาตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่19ครับมีรายงานครับพบจำนวนศพมากกว่า500รายครับแล้วก็ยังมีอีกหลายรายนะครับที่ไม่พบนะฮะในช่วงปี1933นะครับมีหนังสือเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่าคู่มือการฆ่าตัวตายฉบับสมบูรณ์ซึ่งเนื้อหาในหนังสือนะครับเกี่ยวกับการจบชีวิตด้วยวิธีต่างๆและหนึ่งในนั้นครับคือการมาจบชีวิตที่ป่าแห่งนี้นั่นเองครับแต่จริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขียนขึ้นเพื่ออยากให้คนเนี่ยที่อยากจบชีวิตตัวเองครับกลับมาอยากมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะนั่นคือจุดประสงค์ที่แท้จริงนะครับแต่ก็มีสถิติบอกนะครับว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยสามารถช่วยให้อัตราการจบชีวิตตัวเองโดยรวมลดลงจริงๆนะแต่ว่าแน่นอนครับก็ยังมีอีกหลายคนครับที่เลือกจะจบชีวิตตัวเองพร้อมกับหนังสือเล่มนี้ครับและในช่วงปี1960ครับก็เริ่มมีคนเข้ามาจบชีวิตตัวเองในป่านี้เยอะผิดปกติและส่วนใหญ่
เป็นผู้หญิงด้วยนะฮะและในช่วงปี 2013 ถึง 2015 ครับพบผู้เสียชีวิตในป่าอีกมากกว่า 100 คนแต่หลังจากนั้นครับทางการญี่ปุ่นเนี่ยก็ไม่ออกมาเปิดเผยตัวเลขอีกเลยครับเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดคนเนี่ยมาจบชีวิตเพิ่มแบบเลียนแบบอะไรแบบนั้นนะฮะปัจจุบันครับทางการของยามานาชิเนี่ยนะครับก็พยายามเปลี่ยนภาพลักษณ์ของที่นี่ครับโดยการติดตั้งกล้องวงจรปิดป้ายเตือนสติต่างๆรวมถึงการฝึกอบรมอาสาสมัครนะครับให้คอยสังเกตนะครับคนที่มีแนวโน้มพฤติกรรมที่จะจบชีวิตลงที่นี่ด้วยนะครับหลังจากนั้นนะครับที่เขามีมาตรการต่างๆขึ้นมาจำนวนผู้จบชีวิตที่นี่ก็ค่อยๆลดลงนั่นเองครับแต่แน่นอนครับว่านี่ก็ยังคงเป็นหนึ่งในสถานที่หลอนที่สุดอันดับต้นๆของประเทศญี่ปุ่นอยู่ดีสถานที่ที่3ครับคือหมู่บ้านนาโกโรภูมิภาคชิโกกุนั่นเองครับที่นี่อาจจะไม่ได้มีเรื่องเล่าสยองขวัญนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามองจากสายตาคนนอกเข้าไปเขาจะรู้สึกว่าที่นี่เป็นหมู่บ้านที่เห็นแล้วขนลุกครับเพราะว่าคนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนะครับไม่ใช่มนุษย์นะแต่ส่วนใหญ่แล้วเป็นตุ๊กตาที่ถูกสร้างขึ้นมาครับอดีตเนี่ยเคยมีชาวบ้านอาศัยอยู่จริงๆนะเป็น100 คนเลยและด้วยความที่ว่าโลเคชันที่เนี่ยแบบเข้าถึงยากและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยมันเข้าไม่ถึงทำให้คนรุ่นใหม่เริ่มทยอยย้ายออกจากหมู่บ้านไปใช้ชีวิตที่อื่นกันนะส่วนคนเฒ่าคนแก่ที่อายุมากขึ้นเนี่ยก็จากไปเรื่อยๆนะครับทำให้จำนวนคนที่อาศัยในหมู่บ้านแห่งนี้ครับลดน้อยลงเรื่อยๆปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าเหลือไม่ถึง30 คนได้ซ้ำนะครับแต่สิ่งที่มาทดแทนคนที่อยู่อาศัยกลับไม่ใช่คนครับเป็นตุ๊กตาครับตุ๊กตาเหล่านี้เขาจะเรียกว่าคาคาชิหรือนั่นก็คือหุ่นไล่กานั่นเองครับโดยคนที่สร้างตุ๊กตาเหล่านี้ครับคือคุณซึคิมิอายาโนะครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเธอเนี่ยย้ายออกไปแล้วก็แบบไปอยู่ที่อื่นแล้วแต่ก็เลือกจะกลับมาอยู่ที่นี่อีกครั้งหนึ่งครับซึ่งในตอนแรกเนี่ยเธอกลับมาทำแบบเพาะปลูกแล้วก็ทำหุ่นไล่กาขึ้นมาซึ่งหุ่นไล่กาที่เธอทำนะครับเธอทำเป็นตุ๊กตาที่เป็นพ่อของเธอครับแต่หลังจากนั้นครับก็นำตุ๊กตาที่เป็นเพื่อนบ้านหลายๆคนที่เธอเคยรู้จักครับแล้วนำไปตั้งสถานที่ต่างๆครับให้คนนั้นเนี่ยเหมือนยังอยู่ที่นี่เหมือนเดิมอะไรแบบนี้นะแต่หลังๆนะครับพอเธอเริ่มทำเยอะขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับก็เริ่มทำตุ๊กตาของคนที่มีชื่อเสียงอย่างโดนัลด์ทรัมป์ก็มีฮะรวมๆตอนนี้ครับมีจำนวนกว่า350ตัวแล้วนะครับก็คือเยอะกว่าคนที่อยู่ที่นี่ถึง10 เท่าครับซึ่งพอเรามาเดินในหมู่บ้านครับก็รู้สึกเหมือนมีใครสักคนจ้องมองเราอยู่ครับแต่สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่มนุษย์แต่มันคือตุ๊กตาครับสถานที่ต่อมาครับเรายังคงอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับนี่ต้องบอกว่าเป็นเกาะที่ตั้งอยู่นอกชายฝั่งของจังหวัดนางาซากินั่นคือเกาะฮาจิมะครับแต่ที่นี่มีอีกชื่อหนึ่งนะครับว่ากุนคังจิมะหรือแปลว่าเกาะเรือรบครับเพราะว่าในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยนะครับมีเรือดำน้ำของสหรัฐนะครับเข้ามาโจมตีญี่ปุ่นและพอเห็นเกาะนี้ครับก็ถอยกลับไปครับเพราะคิดว่าเป็นเรือรบขนาดใหญ่ของญี่ปุ่นนั่นเองครับแต่จริงๆแล้วนะครับมันคือเกาะฮาจิมะครับแต่สิ่งที่ทำให้เกาะนี้มีชื่อเสียงก็คือเรื่องราวเหนือธรรมชาติครับที่นี่นะครับถูกยกให้เป็น1 ใน 5 เกาะที่หลอนที่สุดในโลกครับและได้ฉายาว่าเกาะผีสิงด้วยนะมีข่าวลือต่างๆครับว่าเคยเจอสิ่งลี้ลับนะครับบริเวณต่างๆของเกาะทั้งเสียงคนคุยกันเสียงฝีเท้าที่เหมือนมีคนมาเดินทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยนะครับหรือบางจุดครับก็รู้สึกเหมือนกับว่ามีใครกำลังจ้องมองเราอยู่ครับผ่านทางหน้าต่างของอาคารร้างบ้านนะครับในอดีตเนี่ยนะครับก่อนที่จะเป็นเกาะร้างแบบที่ทุกคนเห็นเนี่ยในปัจจุบันนะครับที่นี่เคยเป็นเหมืองถ่านหินขนาดใหญ่มาก่อนนะมีคนอยู่เยอะมากนะครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบเลยนะครับคนที่อยู่ที่นี่นะครับเคยอยู่กันมากกว่า 5,000 คนนะฮะพอถึงช่วงที่เกาะนี้ปิดตัวลงนะครับแรงงานหลายๆคนเนี่ยก็ตกงานใช่ไหมครับแล้วก็อพยพออกไปครับแต่บางคนเนี่ยเขาก็บอกว่ารู้สึกหมดหนทางก็เลยเลือกที่จะกระโดดน้ำจบชีวิตตัวเองครับหรือว่าอย่างในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยนะครับต้องบอกว่าที่นี่ก็เคยถูกใช้เป็นสถานที่คุมขังนักโทษนะครับซึ่งตรงนี้ต้องบอกนะครับว่ามันมีทั้งเฉลยศึกชาวจีนชาวเกาหลีครับซึ่งทุกคนเนี่ยนะครับถูกใช้แรงงานอย่างหนักในเหมืองถ่านหินที่นี่และแน่นอนนะครับว่าที่นี่ก็เคยเกิดโรคระบาดบนเกาะด้วยนะครับบางคนเนี่ยก็เรียกได้ว่าทำงานหนักมากจนเสียชีวิตไปก็มีนะครับเกาะนี้เนี่ยยังเคยถูกใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์หลายๆเรื่องอีกนะครับไม่ว่าจะเป็น Battleship Island นะครับ Skyfall นะครับฮาจิมะโปรเจกต์ซึ่งต้องบอกว่าหลายๆเรื่องครับเคยเจอเหตุการณ์ลี้ลับในระหว่างถ่ายทำด้วยอย่างเรื่องนึงครับก็คือ Battle Royale นะครับซึ่งเป็นเรื่องราวที่พานักเรียนมัธยมนะครับมาอยู่บนเกาะแล้วก็ให้มีการฆ่ากันเองใช่ไหมเขาบอกว่าเรื่องนี้นะครับเจอทั้งกล้องมีปัญหาแบบไม่มีสาเหตุฟิล์มเสียบ้างถ่ายติดคนอื่นที่ไม่ใช่ทีมงานครับรวมถึงเหตุการณ์ที่นักแสดงเนี่ยอยู่ๆก็เกิดอาการแบบคลุ้มคลั่งเหมือนโดนผีสิงนะฮะขึ้นกลางกองถ่ายจริงๆนะครับจนต้องเชิญหมอผีญี่ปุ่นมาทำพิธีที่นี่ครับทั้งหมดนี้ที่ผมพูดมาผู้กำกับยืนยันเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ด้วยตัวเองครับแต่ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้นะครับเกาะนี้ก็ได้ขึ้นทะเบียนนะครับเป็นมรดกโลกของยูเนสโกด้วยครับและเขาก็จะมีพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงเรื่องราวบนเกาะแห่งนี้ด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเราก็สามารถที่จะมาเที่ยวบนเกาะได้แต่เป็นตอนกลางวันนะครับทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสได้อยู่ตอนกลางคืนทุกคนว่าเราจะเจออะไรบนเกาะดีบ้างครับ
สถานที่ต่อมานะครับเราย้ายมาอีกประเทศหนึ่งครับไปกันที่ประเทศอินเดียกันบ้างครับเป็นหนึ่งในประเทศที่มีวัฒนธรรมที่หลากหลายนะครับแต่ที่นี่ก็มีเรื่องเล่าหลอนๆเหมือนกันครับที่นี่คือบ่อน้ำผีสิงแห่งเดลีครับมีชื่อว่าอุกราเซนคีบาลีนะครับผมนี่เป็นบ่อน้ำใช้สำหรับกักเก็บน้ำไว้ใช้ในสมัยโบราณนะครับจะมีลักษณะเป็นขั้นบันไดลงไปด้านล่างครับในอดีตเนี่ยจะมีบ่อน้ำแบบนี้แบบอยู่หลายแห่งในเดลีเลยนะแต่ปัจจุบันเนี่ยเหลือแค่ไม่กี่แห่งแล้วนะครับที่นี่มีฉายาว่าบ่อน้ำผีสิงครับว่ากันว่านะครับมีวิญญาณและปีศาจที่คอยชักจูงครับให้คนเนี่ยเลือกมาจบชีวิตที่นี่ครับมีเรื่องเล่าหนึ่งครับเกี่ยวกับบ่อน้ำสีดำนะครับเขาเล่ากันว่าบ่อน้ำที่นี่ครับเคยมีสีดำและถูกกักเก็บเอาไว้เป็นเหมือนกับน้ำอาถรรพ์ที่คอยดึงดูดให้คนเนี่ยมากระโดดจบชีวิตตัวเองลงที่นี่แต่ถึงในตอนนี้นะครับจะไม่มีบ่อน้ำสีดำอันนั้นแล้วนะแต่ก็เชื่อกันว่าวิญญาณของคนที่จบชีวิตที่นี่เนี่ยยังคงวนเวียนอยู่แถวนี้ครับเวลาที่ใครมาเที่ยวก็ต่างพูดกันว่าเหมือนรู้สึกเหมือนมีพลังงานบางอย่างที่อธิบายไม่ได้และเขาก็แนะนำกันนะครับว่าไม่ควรมาที่นี่ตอนกลางคืนนะครับเพราะคุณอาจจะไม่ได้กลับมาอีกเลยก็เป็นได้ครับสถานที่ต่อมาครับเรามากันที่ประเทศอินโดนีเซียกันบ้างครับเราไปกันที่เกาะบาหลีนะฮะที่นี่มีชื่อว่าหมู่บ้านทุนยันครับเป็นหมู่บ้านโบราณบนเกาะบาหลีนะครับต้องบอกว่าตอนเราไปเนี่ยไปไม่ง่ายนะเพราะว่าเราจะต้องข้ามทะเลสาบบาตูนะครับผมซึ่งเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในบาหลีนะครับซึ่งความน่าสนใจของที่นี่ครับคือฉายาที่เขาเรียกหมู่บ้านนี้ครับหมู่บ้านกะโหลกครับผมเพราะว่าตรงหมู่บ้านนี้เนี่ยนะครับมีจุดหนึ่งครับที่มีหัวกะโหลกวางซ้อนกันเต็มไปหมดครับและหมู่บ้านนี้ต้องบอกเลยนะครับว่ามันมีพิธีกรรมอยู่อย่างหนึ่งครับที่เขาเรียกกันว่าเมปาสาเป็นพิธีศพแบบดั้งเดิมของหมู่บ้านนี้ครับโดยร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับเขาจะไม่เอาไปเผานะครับหรือว่าไปฝังอยู่ในดินเหมือนวิธีอื่นๆนะแต่จะถูกนำไปชำระล้างครับด้วยน้ำฝนก่อนและนำไปวางไว้ใต้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ครับที่มีชื่อว่าทารุเมนยาซึ่งนี่ต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นต้นไม้เก่าแก่ครับซึ่งมีอายุมากกว่า 1,000 ปีครับและเป็นที่มาของชื่อหมู่บ้านด้วยนั่นเองนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเขาก็เอาร่างที่เสียชีวิตนะครับไปวางไว้แล้วต้นไม้เนี่ยครับก็จะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวครับเขาเชื่อกันว่ากลิ่นนี้นั่นแหละครับช่วยดับกลิ่นของศพแล้วก็ทำให้ศพเนี่ยไม่เหม็นเน่าด้วยนะครับซึ่งบริเวณที่วางเนี่ยครับจะวางได้แค่ครั้งละ11ร่างเท่านั้นเขาไม่ได้วางตัวเลขนี้มามั่วๆนะครับเพราะว่าเลข11ถือว่าเป็นเลขศักดิ์สิทธิ์ที่สื่อถึงเรื่องของจิตวิญญาณครับโดยร่างผู้ที่ถูกวางนะครับจะถูกครอบด้วยกรงไม้ไผ่ครับเพื่อป้องกันสัตว์ต่างๆเนี่ยเข้ามานะและเขาเนี่ยจะปล่อยให้ร่างนะครับย่อยสลายเองตามธรรมชาติและเมื่อถึงเวลาครับมันก็ยังมีเนื้อหนังติดอยู่ใช่ไหมเขาก็จะนำไปลอกออกครับให้เหลือแต่กระดูกและนำไปวางรวมกันไว้แทนครับรวมถึงบริเวณหัวกะโหลกที่เราเห็นรวมๆกันอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับจะจับมาวางรวมกันทั้งหมดเป็นหนึ่งในสถานที่นะครับที่เราสามารถเข้าไปดูได้อาจจะเข้าไปดูได้ไม่ทุกอันในสุสานที่มีในหมู่บ้านนะแต่อันเนี้ยเขาให้นักท่องเที่ยวเข้าไปดูได้ครับและแน่นอนครับว่าขนาดไกด์ที่พาเรามาเองเขายังไม่อยากเข้าไปครับกลับมานะครับที่ใกล้กับเมืองไทยมากขึ้นครับเราจะไปกันที่ประเทศมาเลเซียที่เมืองปีนังนั่นเองนี่คือพิพิธภัณฑ์สงครามของปีนังครับเป็นพิพิธภัณฑ์สงครามที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต้องบอกว่าในอดีตนะครับเคยเป็นป้อมปราการของทางการทหารอังกฤษมาก่อนนะครับแต่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะครับป้อมนี้ถูกกองทัพญี่ปุ่นเนี่ยยึดครองและเปลี่ยนเป็นค่ายกักกันนักโทษสงครามมีทั้งการจับกุมการจับมาทรมานแล้วก็สังหารนักโทษจำนวนมากเป็นหนึ่งในสถานที่หลอนและเฮี้ยนมากที่สุดในเอเชียนะเวลาที่ใครมาเที่ยวครับที่นี่โอ้เขาบอกเลยว่ามักจะรู้สึกเหมือนกับไม่เห็นเงาก็ได้ยินเสียงลึกลับบางอย่างครับโดยเฉพาะในบริเวณอุโมงค์และตะแกรงเผาศพนั่นเองฮะเขาเชื่อกันว่านะครับเป็นวิญญาณของทหารญี่ปุ่นนะครับที่เคยทำหน้าที่เป็นเพชฌฆาตในอุโมงค์ใต้ดินครับเป็นทหารที่ทำหน้าที่สังหารเฉลยศึกด้วยดาบครับและพอหลังจากสังหารเสร็จแล้วเนี่ยครับเขามักเจ้าดาบเขาเนี่ยไปจุ่มขวดเหล้าเพื่อล้างเลือดส่วนจุดหนึ่งครับคือบริเวณใกล้ๆกับยอดเขาครับที่นี่ครับเคยถูกใช้เป็นลานประหารตัดหัวเฉลยศึกเป็น100ชีวิตครับเชื่อกันว่านะครับวิญญาณของผู้ถูกประหารนะครับยังคงวนเวียนอยู่ในพื้นที่นี้ด้วยครับซึ่งหลังจากที่ทหารญี่ปุ่นเนี่ยครับแพ้สงครามโลกครั้งที่2นะครับและก็ได้มูฟออกไปจากที่นี่นะครับที่นี่ก็เลยกลายเป็นป้อมปราการร้างครับซึ่งคนท้องถิ่นก็ให้ฉายาที่นี่ด้วยนะครับว่าป้อมผีสิงนั่นเองครับแต่ปัจจุบันครับก็มีการเปลี่ยนที่นี่นะครับให้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับที่นำเสนอเรื่องราวของประวัติศาสตร์สงครามที่เคยเกิดขึ้นนะครับตั้งแต่ในยุคนั้นเลยนะเพื่อให้คนนะครับได้มาศึกษาประวัติศาสตร์และเป็นการรำลึกถึงเหตุการณ์ที่โหดร้ายในช่วงที่ผ่านมาด้วยนะครับ
และที่สุดท้ายนะครับเราจะกลับมากันที่ประเทศไทยนะครับนี่คือวัดกระซ้ายนะครับที่จังหวัดอยุธยานั่นเองหรือบางคนจะเรียกว่าวัดกระชายนะครับหรือว่าวัดเจ้าชายนั่นเองนะเป็นวัดโบราณนะครับที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นนะเป็นวัดประจำพระองค์ของสมเด็จพระเอกาทศรสนะครับและเป็นสถานที่บรรจุอัฐิของท่านด้วยนะหลายคนครับยกให้วัดนี้ครับเป็นวัดที่เฮี้ยนที่สุดในประเทศไทยนะและเคยติดอันดับสถานที่ที่น่ากลัวที่สุดอันดับที่ 8 ของเอเชียครับเป็นสถานที่ที่มีคนนะครับเลือกมาจบชีวิตจริงๆถึง12 รายมันมีความเชื่อเรื่องของตัวตายตัวแทนแบบนี้นะครับหนึ่งในนั้นครับก็มีคนหนึ่งครับเหมารถตู้มาจากกรุงเทพเพื่อมาจบชีวิตที่นี่เลยนะฮะและต้นไม้หลายๆต้นรอบๆวัดเนี่ยครับก็เป็นสถานที่ที่เคยมีคนมาผูกคอและเลือกจบชีวิตที่นี่ด้วยครับหรืออย่างเคสอื่นๆนะครับก็อาจจะเกิดจากการที่ลบหลู่ขโมยสมบัติขุดหาของโบราณซึ่งชาวบ้านเชื่อกันว่านะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างปู่โสมเฝ้าทรัพย์ครับที่คอยปกป้องสมบัติและโบราณวัตถุต่างๆอยู่ด้วยนะและมีเรื่องราวอีกนะครับว่ามีโจรกลุ่มหนึ่งครับพยายามมาขุดกรุสมบัติที่นี่แต่อยู่ๆครับก็เหมือนกับว่ามีน้ำท่วมออกมาและพวกเขาเนี่ยก็พยายามว่ายน้ำหนีครับแล้วพอคนอื่นมาพบเข้าครับกลับไม่มีน้ำท่วมอะไรเลยครับเหมือนกับว่าพวกเขาเนี่ยเห็นภาพหลอนกันไปเองฮะและทั้งหมดนี้นะครับก็คือ8สถานที่หลอนนะครับในเอเชียที่เราเคยไปมาเราเคยไปเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าอันนี้เราคัดมานะครับที่เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างน่าสนใจนะฮะทั้งหมดนี้หลายๆเรื่องเนี่ยเป็นเพียงเรื่องเล่านะครับไม่ได้หมายความว่าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริงตามประวัติศาสตร์ทั้งหมดนะครับเรื่องเล่าเหล่านี้ครับเป็นที่ล่ำลือนะครับของผู้คนของชาวบ้านเพราะฉะนั้นทุกคนที่ดูเทปนี้จบนะครับก็อยากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับและใครบ้างครับที่เคยไปสถานที่หลอนๆเหล่านี้บ้างหรือเคยเห็นสถานที่หลอนๆเหล่านี้ในประเทศไทยหรือในภูมิภาคเอเชียอีกก็ลองคอมเมนต์บอกเราได้นะครับส่วนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับเราด้วยครับแล้วไว้มาหลอนด้วยกันใหม่สวัสดีครับและตอนนี้นะครับถ้าใครกำลังดูใน YouTube อยู่นะครับเรามี Membership นะครับเปิดให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาสมัครกันแล้วนะเดือนละประมาณ80 บาทครับคุณจะได้รับเป็นอีโมจิพิเศษที่ใช้ได้เฉพาะสมาชิกและมี Loyalty Badge นะครับซึ่งเป็นชาวบ้านวิลสันนะครับซึ่งแต่ละอันนะครับจะไม่เหมือนกันนะก็จะบอกว่าคุณเป็นผู้สนับสนุนเรามาแล้วกี่เดือนนะครับและเดี๋ยวในอนาคตครับเราอาจจะมีคอนเทนต์พิเศษนะครับสำหรับ Member ด้วยครับก็รอติดตามกันนะเพราะฉะนั้นนะครับใครอยากสนับสนุนเรากับทีมงานครับไปกดสมัครเลย